เป็นทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีขนส่งกรุงเทพกลางสถานีพัทลุงขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าช่วยประชาชนราคาที่2ค่ะขอบคุณค่ะและคุณอิสมาเอลจารุณกรุณาติดต่อให้ประชาสัมพันธ์ค่ะตรวจสอบจาก